สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องนิสาครับเช่นเดิมนะคะวันนี้เราจะมาดูวิธีการปักดอกกุหลาบแบบง่ายๆกันนะคะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะค่ะเรามาดูวิธีการปักดอกกุหลาบกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะปักเป็นปมฝรั่งเศส1ครั้งนะคะโดยวิธีการปักก็คือแทงเข็มขึ้นมาจากด้านล่างนะคะแล้วใช้ไหมม้วนปลายเข็ม 2-3 รอบนะคะแล้วปักลงใกล้ๆกับจุดเดิมแต่ไม่ใช่จุดเดิมนะคะแล้วดึงลงไปค่ะอีกข้างนึงจับไหมไว้นะคะต่อไปเราจะมาปักกลีบกันนะคะขั้นตอนแรกแทงเข็มขึ้นมาปักเข็มลงตรงจุดตรงข้ามนะคะแล้วปักเข็มขึ้นตรงกลางระหว่าง2จุดนะคะแล้วปักลงคือทิ้งระยะห่างครึ่งนึงค่ะวิธีการนี้ก็คือการปักแบบเดินเส้นนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า stem stitch นะคะแต่วิธีนี้จะเป็นการเดินเส้นแบบเดินเส้นเป็นวงกลมนะคะท่านผู้ชมสามารถทำตามในคลิปได้เลยนะคะเราก็จะปักไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะเต็มที่เราวาดไว้นะคะก็ทำแบบเดิมซ้ำๆนะคะไหมที่ใช้ปักนะคะเป็นไหมของ DMC นะคะเบอร์ 25ใน1เส้นจะประกอบไปด้วยไหม6เส้นเล็กมัดรวมกันนะคะไหม1เส้นเราสามารถแบ่งใช้ได้นะคะถ้าเกิดเราอยากได้งานที่ละเอียดกว่านี้เราสามารถแบ่งใช้เป็น2เส้นได้นะคะแต่ในคลิปนี้เราใช้6เส้นเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ดอกไม้มันดูฟูนะคะเราจะมาปักใบกันค่ะวิธีปักใบก็คือแทงเข็มขึ้นจากด้านล่างแล้ว
ปักเข็มลง ใช้เข็มปักขึ้นตรงบริเวณใกล้ๆจุดแรกนะคะทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะสลับกันงานจะออกมาในลักษณะคล้ายๆก้างปลานะคะก็จะปักแบบเดิมซ้ำๆนะคะจนกว่าจะได้1ใบเสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสามารถทำตามกันได้หรือเปล่าเอ่ยถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ